วัสดีค่ะท่านพบกันอีกแล้วนะคะวันนี้Metaverse Healthcare อีพิโซด 3 แล้วนะคะวันนี้เนี่ยเรามาทีมใหญ่แล้วค่ะแต่ว่าเพื่อให้ไม่เสียเวลาอยากจะแนะนำเฉพาะน้องใหม่ในทีมนะคะคนแรกเลยค่ะสกายนะคะซึ่งเป็นทีมเทคโนโลยีของเรานะคะวันนี้ก็จะมาร่วมพูดคุยด้วยทีทัศน์ ดิลกโกมลนะคะเสร็จแล้วก็ไมเคิลนะคะหลายคนอาจจะเคยพบเจอแล้วในการทำงานนะคะปวีณ จันทนาโกเมศนะคะเพื่อให้อย่างที่บอกเซฟเวลาขอเข้าเรื่องเลยก็แล้วกันนะคะวันนี้เราจะคุยให้มันเห็นภาพใหญ่คือสมมุติว่าเรามี all technology in the world แล้วก็กฎหมาย landscape ให้หมดเนี่ย Metaverse เนี่ยหน้าตาอันนี้เราพากันไป imagine ว่ามันจะเป็นแนวยังไงใช่ไหมคะน้องหยิวจะลองเปิดประเด็นไหมเชิญค่ะก็ถ้าเป็น full scale metaverse นะคะก็คือตอนนี้เนี่ยยังไม่เกิดขึ้นจริงๆแต่เป็นเรื่องของวิชั่นในอนาคตที่ความเป็นไปได้ว่ามันจะเป็นแบบไหนได้บ้างเช่นเหมือนการจัดตั้งคลินิกหรือว่าโรงพยาบาลใน metaverse นะคะมันก็มีหลักคอนเซปต์ที่เรียกว่าเหมือน telepresence คือการที่ทั้งแพทย์ทั้งคนไข้สวมแว่นใช้เทคโนโลยี AR VR นะคะแล้วก็มีตัวอวตารเนี่ยมาเจอกันมาพบปะรักษานะคะหรือว่านัดหมายกันในทางการแพทย์เนี่ยบน metaverse ได้ค่ะใช่ครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราก็มีความจำเป็นเนาะที่จะต้องมีการสร้างข้อมูลกันละกันนะครับเพื่อการเข้าใจในการที่จะวิเคราะห์แล้วก็รักษานะครับหรือว่าสามารถที่จะวินิจฉัยโรคต่างๆได้เนี่ยจะต้องเกิดตัวที่เขาเรียกว่าดิจิตอลทวินส์ขึ้นมาก่อนหรือคู่แฝดของเรานะครับในโลกดิจิตอลนะครับเพื่อที่จะมีข้อมูลต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความดันอาจจะเป็นเรื่องของรายละเอียดต่างๆที่เกี่ยวกับความเจ็บป่วยนะครับเพื่อที่จะทำให้ในการทำงานของคุณหมอเนี่ยสามารถที่จะเห็นภาพได้เหมือนกับเข้ามาเอ็กซเรย์เหมือนกับการที่เขาจะมาวัดดูการเต้นของหัวใจดูการหายใจต่างๆได้นะครับคือต้องมี medical check up แล้วก็เอาไปใส่ให้กับคู่แฝดเราก็คือคู่แฝดของเราเนี่ยก็จะเป็นเหมือนตัวเราที่เข้าไปให้คุณหมอได้มีโอกาสวินิจฉัยหรืออาจจะเอาไปทดลองได้ด้วยซ้ำก่อนหน้าที่จะเอามาวางแผนการรักษากันต่อไปแล้วกระบวนการสร้างดิจิทัลทวินนี้มันทำยังไงครับก็จริงๆแล้วก็คงจะต้องใช้นะครับในเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆนะครับที่จะเข้ามาวัดตรวจต่างๆนะครับว่าเพื่อที่จะให้ได้ค่านะครับความสมดุลตรงกันกับตัวของเรานะครับไม่ว่าเป็นชุดสูตรต่างๆนะครับแว่นนะครับเพื่อที่จะวัดรายละเอียดต่างๆได้ครับของที่ผมว่านะครับเราลองไปคุยกันถึงแอปพลิเคชันของมันนิดนึงนะเพราะว่าเราคิดว่าพอเรามีเทคโนโลยีทุกอย่างแล้วนะมี infrastructure ทั้งหมดแล้วเนี่ยเราคิดว่า use case ที่มันเป็นไปได้เนี่ยมันน่าจะมีอะไรบ้างนะครับผมอาจจะขออนุญาตดึงเรากลับมาพูดถึงอะไรที่มันน่าจะจับต้องได้มากที่สุดก่อนนะฮะเพราะจริงวันก่อนเนี่ยผมอ่านมีสถิตินะครับที่ไม่มั่นใจแล้วว่าเป็นองค์กรไหนทำขึ้นมาเนี่ยแต่ว่าสถิติเนี่ยบอกว่าเมืองไทยเนี่ยนะฮะคนไทยเนี่ยจริงๆใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยเพื่อในทางของการแพทย์เนี่ยมากที่สุดตอนนี้นะฮะนี่ก็น่าสนใจมากตอนแรกผมอ่านแล้วก็ใช่หรอเพราะจริงๆตอนแรกเราก็นึกถึงว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของแบบช้อปปิ้งหรืออย่างนี้หรือเปล่าแต่ว่าไม่ใช่นะตอนนี้ในปัจจุบันเนี่ยอาจจะด้วยเพราะมีโควิดมีอะไรด้วยนะฮะแล้วก็มีพวกวัคซีนมียาต่างๆเนี่ยเข้าใจว่าคนเนี่ยจะเซิร์ชอินเทอร์เน็ตเนี่ยในทางการแพทย์มากที่สุดนะฮะอันนี้คนไทยนะครับเนี่ยเราก็เลยคิดว่าจริงๆตรงนี้มันน่าจะมีโอกาสนะฮะที่เรื่องของเฮลท์แคร์ในมุมของ Metaverse น่าจะเกิดขึ้นได้เร็วกว่าที่เราคิดอันนี้หมายถึงเซิร์ฟอินเทอร์เน็ตหรือว่าใช้อย่างอื่นเช่นใกล้หมอไกลหมอทางออนไลน์อย่างเงี้ยจริงๆอันนั้นจะเป็นส่วนหนึ่งด้วยนะครับใช่ซึ่งจริงๆของบ้านเราเนี่ยในวงการการแพทย์เนี่ยจริงๆแพทย์สู่แพทย์นะฮะด็อกเตอร์ทูด็อกเตอร์เนี่ยเขาก็จะมีใช้พวกเทเลเมดิซีนอยู่แล้วนะครับเราก็เลยคิดว่าถ้าเกิดเราขยับจากเทเลเมดิซีนแบบที่เราเห็นปัจจุบันเนี่ยไปเป็นเมตาเวิร์สเนี่ยอันนี้ก็น่าจะเป็นแอปพลิเคชันหนึ่งในแอปพลิเคชันที่เราเห็นได้เพิ่มมากขึ้นนะครับน่าจะมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะเพราะว่าอย่างที่เมืองนอกที่เขาใช้กันเนี่ยมันก็คือการใช้แรกๆเนี่ยนะ use case แรกๆเนี่ยมันก็คือการที่แพทย์เนี่ยมาสอนแพทย์กันเองเนี่ยในการที่ใช้พวกนวัตกรรมอะไรต่างๆนะจริงๆมันก็เป็นเหมือนเป็น natural step ของมันคือปัจจุบัน telemedicine อาจจะเป็น 2D คือเราก็คุยกันแต่พอเราเทคโนโลยีมันไปเนี่ยมันก็อาจจะเพิ่มความสามารถขอบข่ายในการที่เราจะ interact ได้เพราะสุดท้ายจริงๆแล้วเนี่ย
ไม่ว่าจะ telemedicine หรือไปไกลถึง metaverse เนี่ยจริงๆคำตอบที่เราต้องการคือลดภาระที่เกิดระหว่างคนไข้กับหมอเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็คือการที่เทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการรักษาเพิ่มมากขึ้นครับน่าจะช่วยทำให้จากด็อกเตอร์ธรรมดาเป็นซูเปอร์ด็อกเตอร์นะครับอาจจะเริ่มไปการผ่าตัดครับคราวนี้กลับมาที่คนไข้นิดนึงนะคนไข้อย่างเราเนี่ยเราไปหาคุณหมอเนี่ยอันนี้เราก็คิดว่ามีโอกาสเหมือนกันที่จะทำให้นะครับhealthcare เนี่ยมาสู่ Metaverse ได้นะเพราะว่าอันนี้ผมว่ามันก็จะเกี่ยวกับเรื่องของ sustainability ด้วยนะซึ่งก็เป็นสิ่งที่รัฐบาลเราเนี่ยก็ให้ความสำคัญอยู่นะครับคือแน่นอนเมื่อก่อนเราไปหาคุณหมอเนี่ยเราก็ต้องมีใช่ไหมต้องแต่งตัวขึ้นรถแล้วนะครับเดินทางไปโรงพยาบาลนะครับอาจจะต้องไปซื้อยาข้างนอกอีกก็เดินทางไปรถติดอย่าลืมรถติดอีกนะครับไปซื้อยาก็จะไปซื้อที่นะฮะเป็นฟาร์มาซีแถวบ้านเราเดินทางไปนะครับก็เดินทางกลับมาที่บ้านอีกเนี่ยคือวิสิตนึงเนี่ยมันใช้ทรัพยากรเปลืองมากเลยนะแต่มันจะติดโรคที่กำลังระบาดใช่โควิดอีกอะไรเงี้ยนะครับใช่คือถ้าเราสามารถทำให้การไปวิสิตคุณหมอของเราเนี่ยมันง่ายขึ้นนะเราอยู่ที่บ้านนะครับอยู่บนเตียงเรานี่แหละแล้วก็มีเนี่ยมีดิจิทัลทวินใช่ไหมครับพี่นนท์เราก็ไปพบกับคุณหมอได้เนี่ยถ้าเป็นเคสที่เราไม่จำเป็นต้องเข้าไปมีการผ่าตัดมีการอะไรเราก็น่าจะสามารถทำตรงนั้นได้เลยนะครับอันนี้เราก็จะลดอะไรทรัพยากรที่เราต้องใช้เพื่อจะไปวิสิตคุณหมอสักทีนึงอย่างที่ว่าแหละคราวที่แล้วเราคุยกันเรื่องหนึ่งนี่สกายเนาะว่าบางโรคเนี่ยมันเริ่มได้ก่อนใช่ไหมที่จะใช้ไอ้เทคโนโลยี Metaverse คือพวกโรคเกี่ยวกับจิตแพทย์นู่นนี่นั่นใช่ไหมครับส่วนมากก็อย่างที่คุยกันไว้คราวที่แล้วนะครับก็คือจะมีการใช้เทคโนโลยี VR หรือว่า AR นะครับในการจำลองโลกเสมือนจริงเพื่อใช้จำลองประสบการณ์อย่างเช่นประสบการณ์ที่ผ่านเหตุการณ์รุนแรงมาอย่างเช่นทหารที่ไปรบมาเจอประสบการณ์เลวร้ายอะไรแบบนี้ครับก็ตัวโลกของโลกเสมือนจริงเนี่ยเขาจะช่วยในการจำลองสถานการณ์ที่น่ากลัวแล้วก็ทำให้เขาแบบสามารถรับสถานการณ์นั้นได้มากขึ้นก็คือการรักษาเนี่ยในแง่ของโลกทางจิตใจอันนี้ทาง Metaverse ก็เข้ามาช่วยตรงนี้ได้อยู่แล้วครับแล้วก็ผมมีอีกเรื่องนึงที่อยากจะเสริมเมื่อกี้ทางพี่ทาโร่พูดถึงในมุมของทางคนไข้ใช่ไหมครับว่าแบบสะดวกมากขึ้นที่จะไปพบหมอแล้วลดขั้นตอนอะไรอย่างเงี้ยครับคือผมมองว่าในทางกลับกันนะครับสำหรับคุณหมอที่เขาจะติดตามอาการคนไข้หลังรักษาอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็สามารถทำได้ง่ายขึ้นมากกว่าที่ต้องรอคนไข้มาหาเขาที่โรงพยาบาลหรือว่าคนไข้ต้องไปหาเขาเองอะไรแบบนี้ครับก็ตรงนี้น่าจะช่วยเหลือได้เพิ่มอีกส่วนหนึ่งครับในส่วนของเทคโนโลยี Metaverse ครับ Follow up เท่าที่บางโรคอย่างที่พี่นนท์ว่าก็ป้องกันการติดต่อไปสู่บุคลากรทางการแพทย์ด้วยเนาะครับอย่างเรื่องโควิดนี่เห็นได้ชัดเลยครับใช่ครับแล้วจริงๆถ้าพูดถึงไอ้ตัว Digital Twins เนี่ยนอกจากจะเอามาใช้ในการที่จะวินิจฉัยทั่วไปแล้วเนี่ยนะครับจริงๆยังมองไปถึงอนาคตได้ด้วยซ้ำว่าสามารถเอาเป็นร่างกายที่เอาไว้ทดลองหรือทดสอบในระยะยาวเพราะว่าด้วยเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ที่กำลังมานะครับก็จะช่วยทำให้เราสามารถเรียกว่าดูวิวัฒนาการเร่งสปีดขึ้นไปก่อนหน้าที่จะเกิดขึ้นได้จริงด้วยนะครับอย่างเช่นพวกโรคมะเร็งหรือโรคที่ไม่ติดต่อทั้งหลายนะที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับพฤติกรรมการปฏิบัติตัวเขาเรียก NCD นะพวกนี้น้องหยิวมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะอาจจะเสริมนิดนึงนะคะว่าแต่ทางนี้ทั้งนั้นตัว Digital Twin เนี่ยเราก็อาจจะรักษาจริงๆก็ยังไม่ได้อยู่ดีเพราะว่าเราพูดกันเรื่องทางการแพทย์เราก็ยังต้องใช้ร่างกายจริงของเราถูกไหมคะแล้วจะผ่าตัดอะไรยังไงแต่ว่าอาจจะเป็นตัวเสริมและการที่ช่วยให้การพบหมอในเบื้องต้นเนี่ยมันง่ายขึ้นเห็นข้อมูลชัดเจนมากขึ้นก่อนที่จะไปเริ่มแบบผ่าตัดทำหัตถการจริงๆบนร่างกายเราที่จริงแล้วคุณหมออาจจะผ่าตัดทวินเราก่อนใช่เสร็จแล้วเพื่อทดสอบเพราะว่าก็อย่างที่พูดกันคราวที่แล้วไงมันมีuse case ที่ประสบความสำเร็จค่อนข้างเยอะคือผ่าสปายคือสันหลังเลยซึ่งมันอาจจะหนึ่งในอันที่ยากที่สุดอยู่แล้วแล้วก็อันตรายที่สุดก็สำเร็จมาได้ทีนี้ความท้าทายอื่นๆหรือข้อดีอะไรอื่นๆมีอีกไหมเราจะ cover ในเอพิโซดนี้ผมว่าเบื้องต้นนะครับก็คงแน่นอนว่าในเรื่องของการพัฒนานะครับในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมันก็จะต้องเร่งพัฒนานะครับเพราะว่าหลายๆเรื่องเนี่ยมีการใช้ data ค่อนข้างเยอะนะครับมันก็จะมี
ประเด็นในเรื่องขีดความสามารถนะครับในการรองรับ Data นะครับหรือว่าปัญหาเรื่องการป้องกันการรั่วไหลของข้อมูลเพราะทุกวันนี้เนี่ยยิ่งเราพัฒนาก็ไม่ได้แปลว่าขโมยนะครับหรือโจรต่างๆจะไม่พัฒนาด้วยนะครับเขาก็พัฒนาตัวเขาเองเหมือนกันเรื่องนี้ก็ต้องระวังครับinfrastructure ล่ะอยู่หรือ Sky มีคอมเมนต์เลย infrastructure as in ว่าที่รัฐบาลฮาวายอย่างเช่น Wi-Fi หรืออะไรพวกนี้ก็จริงๆนะครับในส่วนของเทคโนโลยี Metaverse นะครับสิ่งที่สำคัญมากๆในการที่จะทำให้มันเกิดขึ้นได้ก็คือจำเป็นต้องมี connectivity นะครับก็คือทั้งทางผู้ใช้ที่เป็นคนไข้และทางแพทย์ที่ทำการรักษาผ่าน Metaverse ครับจำเป็นต้องมี connectivity สู่อินเทอร์เน็ตความเร็วสูงซึ่งยกตัวอย่างเช่นอาจจะเป็นอินเทอร์เน็ต 5G นะครับที่เราเห็นกันในช่วงนี้ซึ่งจากข้อมูลที่ได้ทำการศึกษามาในช่วงนี้ครับก็เข้าใจว่าในประเทศไทยเนี่ยในสัญญาณ 5G ก็จะแทบครอบคลุมในอำเภอเมืองของจังหวัดใหญ่ๆอะไรนี้แทบจะครบแล้วครับก็อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีครับว่าโครงสร้างพื้นฐานในเรื่องเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตอะไรแบบนี้เราก็จะมีความพร้อมในระดับหนึ่งแต่ว่าในอนาคตนะครับถ้าจะนำเรื่องของ Metaverse Healthcare เข้าถึงคนไข้ที่อยู่ห่างไกลมากๆจริงๆครับอาจจะต้องใช้การพัฒนาแบบค่อยเป็นค่อยไปให้อินเทอร์เน็ตความเร็วสูงที่สูงมากๆครับเข้าไปถึงพื้นที่ที่ห่างไกลจริงๆได้เพื่อตอบโจทย์ในเรื่องของการพบปะแพทย์กับคนไข้ทางไกลมากกว่านี้ครับครับอีกหน่อยคลินิกประจำอำเภอหรือประจำจังหวัดก็อาจจะมีเซกชันที่เป็นซูเปอร์คลินิกครับคือปัจจุบันของเราเนี่ยด้วยโครงสร้างของสาธารณสุขที่มันอาจจะ centralize การที่มีเทคโนโลยีเข้ามาช่วยเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เรากระจายไปที่คนที่อยู่ห่างไกลมากขึ้นอย่างเช่นตามหมู่บ้านตำบลต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเทคโนโลยีพวกนี้เนี่ยถ้าไม่ว่าจะเป็น telemedicine หรือขยายไปถึง metaverse เนี่ยก็จะช่วยในการทำให้ระบบสาธารณสุขของเราเนี่ยมันทั่วถึงนะครับไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามแล้วเรื่องพูดถึงถ้ารักษาแล้วเนี่ยมันก็ต้องอาจจะมียามี follow up ก็อย่างที่ว่า follow up เรา cover ไปแล้วแต่ยาเนี่ยสภาเภสัชเพิ่งออกระเบียบใหม่เร็วๆนี้ก็อนุญาตให้ทำอะไรได้พอสมควรไหมฮัลโหลใช่ครับพี่กีก็คิดว่าทางสภาเภสัชเนี่ยก็คำนึงถึงนะฮะเรื่องนี้แหละเรื่องของเทเลฟาร์มาซีนะครับว่ามันน่าจะต้องมีเหมือนกับกฎระเบียบหรือกฎเกณฑ์ที่มาregulate ตรงนี้นะครับเพื่อที่จะให้คนไข้เนี่ยที่จะได้รับไอ้ service ตรงนี้เนี่ยก็มีความปลอดภัยด้วยนะหนึ่งในนั้นเนี่ยที่โฟกัสก็จะเป็นเรื่องของ data เหมือนกันนะครับพี่นนท์ว่าhealth data เป็น sensitive data ใช่ไหมครับเรื่องนี้ก็จะต้องมีอะไรที่มีมาตรการที่มา protect ในส่วนนี้นะครับแต่คราวนี้ในแง่ของ regulation ก็อีกเหมือนกันเนี่ยคือทางสภาเภสัชก็ยัง require อยู่นะครับว่าคนที่จะมาให้ service telemedicine เนี่ยก็ต้องเป็นคนที่ได้รับอนุญาตนะครับซึ่งก็จะเป็นเภสัชเองเนี่ยที่ทำงานอยู่ที่องค์กรของทางหน่วยงานรัฐนะครับหรือว่าอยู่ตามโรงพยาบาลนะครับหรือว่าทางฟาร์มาซีต่างๆที่เราไปพบนะครับใช่พี่ว่าก็ make sense อ่ะมันคุณหมอหรือว่าแม้แต่เราเนี่ยนะมนุษย์ทุกคนแหละช่วงอายุด้วยบางคนก็มีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีไม่เหมือนกันแล้วแถมทางการแพทย์เนี่ยมันต้องฝึกต้องมีความแม่นยำหลายๆเรื่องเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีการเทรนนิ่งนู่นนี่นั่นนะไอ้มี requirement พวกนี้พี่ก็ว่าก็ดีทีนี้เราน่าจะแลปอัพได้แล้วพี่คิดว่ามองภาพเนี่ยมันก็อย่างที่พูดมาทุกตอนเนี่ยมองภาพดีสุดว่ามันจะเป็นยังไงนะคะถึงขั้นผ่าตัดอะไรได้เลยอ่ะซึ่งเขาก็ทำแล้วมันไม่ใช่ว่าแค่เป็นความฝันอีกอันนึงก็คือถ้าเรายังทำถึงขนาดนั้นไม่ได้มันก็ต้องมีโกลตรงนั้นมีวัตถุประสงค์ที่จะมุ่งไปตรงนั้นแล้วก็เส้นทางเนี่ยจะไปยังไงก็ต้องทำไปเรื่อยรอให้เพอร์เฟกต์ไม่ได้พี่ก็คิดว่าเราอาจจะมาคุยในเอพิโซดต่อๆไปเรื่องของคอนเซิร์นของคนไข้หรือว่าประสบการณ์ที่เราเริ่มอาจจะเป็นสถิติจากเมืองนอกอะไรพวกนี้นะนนท์นนท์มีอะไรเสริมหรือใครมีอะไรเสริมอีกคนละคำสองคำแล้วเดี๋ยวเราได้จบผมว่าต้องเรียกว่าอันนี้น่าจะเป็นอนาคตที่ดีนะครับสำหรับทางการแพทย์การที่จะนำไปสู่การพัฒนานะครับความสามารถในการที่จะพบแพทย์แล้วก็หารือหรือปรึกษากันในระยะไกลนะครับแล้วก็ทำให้เกิดความปลอดภัยแล้วก็
ได้ข้อมูลที่รวดเร็วผมว่าน่าจะเป็นสิ่งที่คงต้องเร่งกันช่วยกันพัฒนานะครับให้เร็วยิ่งขึ้นครับพี่ถามนอกเรื่องนิดนึงอย่างพูดถึงว่าถ้าเราเนี่ยการถูกแฮ็กข้อมูลโน่นนี่นั่นเนี่ยต่อไปถ้ามันกระจายไปอยู่แต่ละคนเช่นพี่ก็มีข้อมูลของพี่เพราะตอนนี้เห็นไหมหมอพร้อมเนี่ยอย่างน้อยที่สุดก็มีข้อมูลการวัคซีนมันก็ต้องพัฒนาไปได้อยู่แล้วแล้วพอเราไปเราก็ค่อยส่งแทนที่จะโรงพยาบาลถูกแฮ็กทีเดียวแล้วก็แบบมันยุ่งนะไอ้พวกนี้มันก็เป็นเรื่องอะไรที่เราอีกสักพักเนี่ยเราจะมาไล่ตามไล่คุยดูเชิญน้องอยู่ไหมนิดนึงค่ะอาจจะต่อจากพี่เมื่อกี้ก็อาจจะมีเทคโนโลยีที่มาช่วยเรื่องพวกนี้อย่างเช่นพวกบล็อกเชนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะเป็นหนึ่งในเทคโนโลยีที่ทุกคนเลือกใช้กันเนื่องจากมีความปลอดภัยสูงในการเก็บ transaction หรือว่าเก็บข้อมูลต่างๆค่ะได้เลยคราวหน้าเรามาคุยเรื่องบล็อกเชนลงลึกซะหน่อยจะดีไหมอาจจะเกี่ยวรีเลทกับเรื่อง healthcare เนี่ยนะว่ามัน actually work ยังไงนะแต่ว่าพี่เชื่อว่าคำว่าบล็อกเชนเนี่ยคนได้ยินกันเยอะแยะแล้วล่ะตอนนี้เพียงแต่ว่ามันแอปพลิเคชันจริงมันจะยังไงค่ะวันนี้เรา cover พอสมควรนะคะไว้คราวหน้าเรามาติดตามอีพิโซด4นะคะเราจะคุยกันเรื่องบล็อกเชนใน healthcare แล้วก็การดูแล Data ของคนไข้และแน่นอนของโรงพยาบาลและของ Professional ต่างๆที่เกี่ยวข้องด้วยยังไงฝากติดตามนะคะวันนี้เราทุกคนลาไปก่อนขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ